ลูกเป็ดนะคะมาถึงแล้วตรงนี้แล้วนะแล้วก็ทำท่าอะไรเฮ้ยพี่เห็นเขาทำท่าอย่างเงี้ยที่มันเป็นแบบเหมือนนางเสือดาวที่อย่างเงี้ยแบบที่จะทำท่านั้นวันนี้อยู่เกาะเต่าแล้วใช่แล้วตรงนี้คือที่ไหนของเกาะเต่าเราก็ไม่รู้แต่ว่าก็จะมีป้าที่แบบว่าอยากได้รูป น่ารักไหม เยอะ ไม่ป้าไหนว่าฉันเป็นป้าอยากได้รูปนี้รูปนึงได้ไม่ได้ที่ไหน Good morning วันนี้ค่ะ so we are ready for the first day dive ไปค่ะเรากำลังจะขึ้นเรือนะคะเล่นเข้าของคุณลุงเขาอยากได้อะไรแบบนี้แต่ไม่พอไม่ชอบลงเชือกถูกไหมคะนี่เราก็จะลองสบายๆชิวๆก่อนแต่ว่าเราจะมี2บุยนะคะที่จะเซตไว้ที่5 เมตรเชือกไว้ที่5 เมตรสำหรับบางคนที่ยังไม่ได้ฝึกด้านหรือด้านในไม่คล่องก็